ถ้าคุณชอบหนังแอคชั่นที่โหดมันและเร้าใจคุณต้องไม่พลาดเรื่องนี้เลย Point Break หรือในชื่อภาษาไทยก็คือคลื่นบ้ากระแทกคลื่นบ้าออกฉายในปี 1991 กำกับโดย Catherine Bigelow ภาพยนตร์เรื่องนี้เล่าเรื่องของจอห์นนี่ยูทาห์นำแสดงโดย Keanu Reeves เจ้าหน้าที่ FBI ที่ต้องปลอมตัวเข้าแก๊งนักเล่นกระดานโต้คลื่นเพื่อตามจับแก๊งปล้นธนาคารที่นำทีมโดยโบดี้รับบทโดย Patrick Swayze เขาคือชายผู้รักการผจญภัยเหนือสิ่งอื่นใดหนังเต็มไปด้วยฉากแอคชั่นมันๆเช่นการไล่ล่ากันบนบกและในน้ำแถมยังมีการกระโดดร่มที่ทำให้ลุ้นจนหายใจไม่ทั่วท้องเรียกว่าเต็มไปด้วยความตื่นเต้นถือเป็นหนังแอคชั่นขึ้นหิ้งระดับตำนานเรื่องหนึ่งในยุคนั้นเลยจอห์นนี่ยูทาห์เจ้าหน้าที่ FBI ไฟแรงได้รับมอบหมายให้สืบคดีแก๊งโจรปล้นธนาคารซึ่งมีสไตล์การปล้นแปลกประหลาดเพราะใส่หน้ากากอดีตประธานาธิบดีสหรัฐขณะปล้นและแทนที่จะปล้นเอาเงินจากตู้นิรภัยแต่พวกเขากลับปล้นเพียงแค่เงินสดที่พนักงานธนาคารมีอยู่ในลิ้นชักเท่านั้นจากนั้นพวกเขาก็หายวับไปภายในเวลาเพียง90 วินาทีจอห์นนี่ได้รับคำแนะนำให้สืบสวนไปที่กลุ่มนักโต้คลื่นเนื่องจากผู้ต้องสงสัยอาจเป็นนักเล่นกระดานโต้คลื่นฝีมือดีเพื่อที่จะได้เข้าใกล้ผู้ต้องสงสัยจอห์นนี่จึงต้องปลอมตัวเป็นนักเล่นกระดานโต้คลื่นนั่นเองจึงทำให้เขาได้รู้จักกับโบดี้ผู้นำแก๊งที่มีเสน่ห์และรักอิสระแต่ยิ่งเขาเข้าใกล้กลุ่มนี้มากขึ้นเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเริ่มรู้สึกผูกพันกับพวกนักโต้คลื่นสุดท้ายเขาต้องตัดสินใจเลือกระหว่างหน้าที่กับมิตรภาพด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นความขัดแย้งที่สร้างความตื่นเต้นไปตลอดทั้งเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างจอห์นนี่และโบดี้ในภาพยนตร์เป็นมากกว่าการเป็นศัตรูเพราะทั้งคู่ต่างดึงดูดกันด้วยความแตกต่างโบดี้เป็นเหมือนอิสระที่จอห์นนี่ไม่เคยสัมผัสในขณะที่จอห์นนี่มองโบดี้เป็นมากกว่าเป้าหมายในการจับกุมเขาชื่นชมในเสน่ห์ความกล้าหาญและการใช้ชีวิตอย่างอิสระของโบดี้แต่เขาก็รู้ว่าการตามใจตัวเองแบบสุดขั้วนั้นย่อมมีราคาที่ต้องจ่ายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ให้แง่คิดในเรื่องการเลือกทางเดินชีวิตและผลกระทบจากการหลงไหลหรือยึดติดกับบางสิ่งมากเกินไปทั้งจอห์นนี่และโบดี้ต่างเผชิญทางแยกที่ต้องตัดสินใจว่าจะยึดถืออะไรระหว่างความเป็นอิสระหรือว่าความถูกต้องความสัมพันธ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าการทำตามใจอาจไม่ได้นำพาไปสู่ความสุขเสมอไปหากเราละเลยสิ่งที่สำคัญอย่างความถูกต้องและความรับผิดชอบหนึ่งในฉากที่น่าประทับใจที่สุดของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือฉากที่โบดี้และแก๊งชวนจอห์นนี่กระโดดร่มจากเครื่องบินทีแรกจอห์นนี่ลังเลแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจกระโดดลงมาและนั่นทำให้เขาได้สัมผัสกับความตื่นเต้นและอิสระที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนฉากนี้ไม่ใช่แค่การกระโดดร่มธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของการปล่อยวางความกลัวและการท้าทายขีดจำกัดของตัวเองสำหรับจอห์นนี่เป็นจุดที่เขาเริ่มเข้าใจโบดี้มากขึ้นทั้งในแง่ของเสรีภาพและการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่บรรยากาศตอนกระโดดร่มเต็มไปด้วยความสนุกและมิตรภาพชั่วคราวที่ดูกลมเกลียวแม้จอห์นนี่จะยังไม่รู้ถึงด้านมืดของโบดี้ในตอนนั้นแต่วินาทีนั้นคือความผูกพันที่ยากจะลืมเป็นฉากที่แสดงให้เห็นถึงความงดงามของชีวิตที่ปล่อยให้ตัวเองเป็นอิสระอย่างแท้จริงอีกฉากหนึ่งที่น่าประทับใจในภาพยนตร์คือฉากไล่ล่ากันกลางเมืองระหว่างจอห์นนี่และโบดี้ซึ่งเป็นฉากที่ผสมความตึงเครียดความเร็วและความอึดของทั้งคู่ได้อย่างลงตัวโบดี้สวมหน้ากากอดีตประธานาธิบดีและพยายามหลบหนีจากจอห์นนี่ที่วิ่งไล่ตามมาแบบไม่ลดละฉากนี้สร้างความตื่นเต้นและสะท้อนให้เห็นถึงความดื้อรั้นและความผูกพันแปลกๆที่เกิดขึ้นระหว่างทั้งคู่แม้ว่าจะเป็นศัตรูกันแต่จอห์นนี่ก็ลังเลที่จะลั่นไกตอนที่มีโอกาสเพราะเขารู้สึกถึงความเป็นมนุษย์ที่เชื่อมโยงกันระหว่างเขากับโบดี้ฉากไล่ล่านี้เต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนมันไม่ใช่แค่การจับคนร้ายแต่มันแสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและการตัดสินใจของจอห์นนี่ที่ถูกทดสอบอย่างถึงขีดสุดเป็นฉากที่น่าจดจำและทรงพลังที่แสดงถึงความขัดแย้งในใจของทั้งสองอีกฉากที่ตราตรึงใจและเป็นที่จดจำในภาพยนตร์ก็คือฉากที่โบดี้โต้คลื่นลูกใหญ่ครั้งสุดท้ายในตอนจบโบดี้รู้ว่าการเผชิญหน้าคลื่นยักษ์นี้อาจนำไปสู่ความตายแต่เขาก็เลือกที่จะเผชิญหน้ากับมันแทนที่จะถูกจับความตื่นเต้นความเสี่ยงและความกล้าหาญทั้งหมดถูกถ่ายทอดผ่านฉากนี้ได้อย่างทรงพลังฉากนี้เต็มไปด้วยอารมณ์และเป็นเหมือนการสรุปความเป็นโบดี้ผู้ที่ยึดถือในเสรีภาพเหนือสิ่งอื่นใดและไม่ยอมให้ตัวเองถูกขังไว้ในกรอบหรือกฎเกณฑ์ใดๆเป็นความสวยงามที่แฝงความเศร้าของตัวละครที่เลือกใช้ชีวิตตามความเชื่อของตัวเองจนถึงที่สุดการโต้คลื่นลูกสุดท้ายนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการปลดปล่อยและความเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์แบบชวนให้คนดูคิดถึงความหมายของชีวิตและการใช้ชีวิตอย่างไม่ยึดติดภาพยนตร์เรื่องนี้ยังมอบแง่คิดและพลังที่น่าสนใจหลายอย่าง
โดยเฉพาะในเรื่องของการใช้ชีวิตและความกล้าหาญในเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความท้าทาย และนี่คือคำพูดที่สะท้อนถึงแง่คิดและพลังที่ได้จากภาพยนตร์เรื่องนี้ If you want the ultimate, you've got to be willing to pay the ultimate price. โบดี้พูดประโยคนี้เพื่อสื่อถึงความหลงใหลในการใช้ชีวิตอย่างสุดขั้วการตามหาสิ่งที่ยิ่งใหญ่อาจต้องยอมแลกด้วยสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคำพูดนี้ทำให้เราต้องย้อนกลับมาไตร่ตรองอีกครั้งถึงการเลือกและผลที่ตามมาจากการทำตามใจตัวเองอย่างเต็มที่ Fear causes hesitation, and hesitation will cause your worst fears to come true. โบดี้บอกกับจอห์นนี่ว่าความกลัวทำให้เราลังเลซึ่งอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แย่กว่าเดิมการเรียนรู้ที่จะก้าวผ่านความกลัวจึงเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาตัวเอง I can't live in a cage, man. โบดี้พูดถึงความรู้สึกที่ต้องการอิสระเขาไม่ต้องการถูกจำกัดด้วยกฎเกณฑ์ของสังคมคำพูดนี้ทำให้เห็นถึงความสำคัญของการรู้จักตัวเองและการใช้ชีวิตอย่างที่เราเป็น I know it's hard for you to understand, but it's all about the ride. โบดี้มองว่าชีวิตคือการเดินทางการมีความสุขกับทุกช่วงเวลาสำคัญกว่าจุดหมายปลายทางคำพูดนี้ทำให้เราเรียนรู้ว่าการใช้ชีวิตอย่างมีความหมายนั่นคือการสนุกกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคำพูดเหล่านี้เองทำให้เราได้พลังในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ทำให้เรากล้าที่จะเผชิญกับความกลัวและค้นหาตัวตนอย่างไม่ลังเลคลื่นบ้ากระแทกคลื่นบ้าจึงไม่ใช่แค่หนังแอคชั่นที่มีฉากตื่นเต้นเร้าใจแต่ยังเต็มไปด้วยความลึกซึ้งในเรื่องของมิตรภาพความหมายของชีวิตและการใช้ชีวิตอย่างอิสระทุกฉากในเรื่องทั้งการโต้คลื่นท่ามกลางคลื่นยักษ์การไล่ล่าบนอากาศด้วยการกระโดดร่มตลอดไปจนถึงการตัดสินใจที่ขัดแย้งในใจของตัวละครจะทำให้คุณต้องลุ้นและซาบซึ้งไปพร้อมๆกันถ้าคุณกำลังมองหาภาพยนตร์ที่ให้ทั้งความตื่นเต้นและแง่คิดดีๆที่จะอยู่กับคุณไปอีกนาน Point Break คือภาพยนตร์ที่แม้ว่าคุณจะเคยดูมาแล้วแต่เราก็อยากจะชวนให้คุณได้กลับมาดูใหม่อีกครั้งแล้วคุณจะหลงรักในเสน่ห์ของหนังเรื่องนี้มากขึ้นรวมถึงเราจะได้เห็นความทุ่มเทของตัวละครที่พยายามจะนำพาให้เราร่วมค้นหาตัวตนของพวกเขาไปด้วยกันและนี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้ดูและอยากนำมาเล่าให้ทุกคนได้ฟัง